กระแสขา B เนี่ยมันมีไม่จำกัดนะกระแสขา B ถ้าเราต่อมาเป็น power supply เนี่ยเห็นไหมกระแสขา B ก็ไหลเหมือนไดโอดเลยนะครับตัวนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับสัญญาหมอคอมนะครับร้านคอคอมเซ็นเตอร์ร้านซ่อมคอมแบบบ้านๆนะครับ EP นี้ก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาทำความเข้าใจนะครับแล้วก็จะพาไปรู้จักวิธีการใช้งานนะครับ PNP transistor นะครับเพื่อใช้เป็นประตูวาล์วไฟนะครับ PNP transistor เนี่ยนะครับหลักการของมันเนี่ยนะครับก็จะตรงกันข้ามกับ NPN นะครับโดยสิ้นเชิงเลยนะครับNPN เนี่ยนะครับเวลาเราจะไบอัสเนี่ยนะครับมันจะไบอัสด้วยการเพิ่มไฟนะครับพอเพิ่มไฟปั๊บนะครับกระแส C เนี่ยนะครับจะไหลมา E นะครับกระแส C เนี่ยจะไหลมา E สำหรับ NPN นะในส่วนของ NPN transistor เนี่ยนะครับการทดลองของผมที่ผ่านๆมานะครับผมก็ได้ข้อสรุปก็คือว่านะครับถ้ามีการแบบผลักกระแสให้โหลดนะหมายถึงโหลดอยู่ใต้ขา E นะโหลดอยู่ใต้ขา E เนี่ยนะครับมันจะทำให้ทรานซิสเตอร์ร้อนไวนะครับเราจะต้องจัดการความร้อนให้เขาแต่ถ้าเอาโหลดนะครับมาไว้เหนือ C นะแล้วก็ใช้เป็นการดึงลงกราวแทนจะไม่ค่อยร้อนนะครับแต่ว่าโหลดที่จัดอยู่เหนือโหลดอยู่เหนือ C เนี่ยส่วนมากเนี่ยจะใช้ในเรื่องของการกระชากนะครับหรือการดึงนะครับหลอดไส้ก็ได้นะครับมอเตอร์ก็ได้แต่ว่าแบตเตอรี่เนี่ยนะครับโหลดที่เป็นแบตเตอรี่เนี่ยผมก็ยังไม่ได้ทดลองนะครับแต่จากที่ผ่านๆมานะครับที่เราทดลองกันเนี่ยนะครับก็พบว่ามันก็จ่ายกระแสได้ดีประมาณหนึ่งเลยนะครับพอมันจ่ายกระแสแบบที่โหลดอยู่ใต้ขา E นะหมายถึงว่ามีการพุชลงมาเนี่ยพุชลงมาแล้วก็พุชมาให้โหลดเนี่ยนะครับทรานซิสเตอร์นะครับจะร้อนกว่าวิธีการที่โหลดอยู่เหนือเขาถ้าโหลดอยู่เหนือเขาอย่างหลอดไส้หรือมอเตอร์เนี่ยนะครับหลอดไส้ยกตัวอย่างเป็นหลอดไส้แล้วกันหลอดไส้อยู่เหนือโหลดนะอยู่เหนือ C เนี่ยนะครับถ้าเป็น NPN เนี่ยทรานซิสเตอร์เขาจะร้อนช้ากว่านะครับเพราะอะไรนะครับเพราะว่าแรงดันตกค่อมระหว่างขา C กับขา E เนี่ยเขาจะมีค่าประมาณ1โวลต์หรือ2โวลต์เท่านั้นเองนะครับมันก็จึงทำให้ทรานซิสเตอร์เนี่ยร้อนช้ากว่านะครับหรือการระบายความร้อนทำได้ดีกว่าแต่แบบนี้นะครับมันจะมีจุดด้อยก็คือถ้าเราจะนำไปชาร์จแบตเตอรี่นะครับมันทำไม่ได้นะครับเพราะว่าแบตเตอรี่มันใช้แบบการดึงแบบหลอดไส้เนี่ยไม่ได้นะครับแบตเตอรี่นะทำการดึงแบบหลอดไส้เนี่ยไม่ได้นะครับคราวนี้ผมก็เลยไปหาข้อมูลนะครับแล้วก็ต่อยอดนะครับแล้วก็เลยนำพามาสู่เข้าบทเรียนนี้นะครับในเรื่องของ PNP transistor เนี่ยถ้ามันทำงานแบบตรงกันข้ามมันก็น่าจะทำงานได้ตรงกันข้ามกันแบบทั้งหมดเลยหมายความว่าถ้า NPN มันร้อน PNP มันก็จะต้องไม่ร้อนถูกไหมถ้า NPN มันไบอัสด้วยการเพิ่มไฟ PNP ก็จะไบอัสด้วยการลดไฟนึกภาพออกไหม NPN กระแสฝั่ง C จะไหลมา E PNP ส่วน PNP นะครับกระแส E จะไหลไป C เนี่ยมันทำงานด้วยทิศทางที่ตรงกันข้ามแบบสิ้นเชิงเลยเพราะฉะนั้นผมว่ามันจะต้องมีอะไรดีที่ซ่อนอยู่ใน PNP แน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นมา EP นี้นะครับก็มาถึงคิวของ PNP นะ PNP transistor นะครับรูปแบบของรูปภาพนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะเวลาเราเขียนนะครับก็เราก็อาจจะมีขีดเส้นมาขีดหนึ่งนะครับแล้วก็มีแบบนี้นะครับแล้วก็แบบนี้มาก่อนนะครับจากนั้นก็คือลูกศรชี้เข้านะครับแบบนี้นะลูกศรชี้เข้าแล้วก็ขา B อยู่อย่างนี้นะครับอาจจะมีวงกลมให้เขาหน่อยนะครับแบบนี้นะเวลาเราเขียนนะครับเวลาที่เราเขียนนะครับเราจะต้องกำกับให้เขาด้วยนะครับก็คือ B C E นะครับเพราะอะไรนะครับเพราะว่าเวลาที่เราเขียนเนี่ยนะครับอย่างน้อยเราต้องเขียนกำกับไว้นิดนึงว่า B C E นะครับ PNP transistor กระแส E จะไหลไป C ในสภาวะแรกที่เราเดินไฟบวกเข้ามาเนี่ยนะครับหมายถึงว่าสมมติว่าเราจะป้อนกระแสไฟบวกอยู่ฝั่งนี้นะไฟบวกอยู่ฝั่งนี้เราจะให้ไฟบวกข้ามไปฝั่งนี้นะครับเวลาเราป้อนไฟบวกมาเนี่ยนะครับไฟบวกนะครับจะมาที่ขา B ด้วย
นะครับในสภาวะแรกเลยนะครับถ้าเราต่อมาเนี่ยนะครับแต่ไฟบวกจะยังไม่ไป C นะไฟบวกจะยังไม่ไป C ในสภาวะแรกที่มาเนี่ยนะครับไฟบวกเนี่ยจะวิ่งมา E ได้เพราะว่าตรงนี้เขาจะมีจังชันของไดโอดที่ต่อตรงกันอยู่นะครับกระแสจะวิ่งมาได้เลยนะครับมาได้เท่าไหร่ตรงนี้ผมก็ยังไม่ได้ทดลองนะเดี๋ยววันนี้เราไปทดลองด้วยกันนะครับวิธีการที่จะทำให้กระแส E เนี่ยไหลไป C เนี่ยนะครับจากที่ก่อนหน้านี้ที่เราเรียนรู้กันมาเรื่องของ NPN ใช่ไหมNPN เราจะให้กระแส C เนี่ยข้ามมา E เนี่ยเราจะต้องไบอัสด้วยการเพิ่มไฟนะครับในขณะเดียวกัน PNP transistor เนี่ยก็เหมือนกันเลยนะครับ PNP transistor ถ้าอยากให้กระแส E ข้ามไป C ได้เราจะต้องทำให้ไฟขา B เนี่ยลดลงวิธีการทำให้ไฟขา B ลดลงมีอยู่2แบบด้วยกัน1ก็คือเอาไปใช้นะครับเอาไปใช้ก็คืออาจจะเอาไปขับโหลดนะครับแล้วโหลดตัวนั้นก็จะทำให้กระแสขา B เนี่ยลดลงพอกระแสขา B มีการไหลหรือมีการลดลงนะครับกระแส E เนี่ยก็จะข้ามไป C ได้ตามที่เป็นอัตราขยายของทรานซิสเตอร์ชนิดนั้นๆนะครับประมาณนั้นคราวนี้ตัวถังนะครับที่นิยมกันนะครับที่อยู่ในวงจรเนี่ยเนี่ยนะครับนี่ขนาดเท่าจริงเลยนะอันนี้แบบซอต23อันนี้ TO 92อันนี้แบบ TO 220นะครับ TO 220เนี่ยนะครับก็จะรองรับกระแสผ่านได้สูงนะครับ5แอมป์10แอมป์นะครับแล้วแต่สเปคเขาแล้วแต่ราคานะตัวนี้ก็ผ่านได้ในระดับมิลลิแอมป์นะครับประมาณ1แอมป์ได้ไหมก็ได้อยู่นะครับ1แอมป์หรือมิลลิแอมป์นะครับอย่างตัวเล็กเนี่ยนะครับตัวเล็กๆเนี่ยนะครับกระแสจะผ่านได้ในระดับมิลลิแอมป์เท่านั้นนะเขานิยมใช้ควบคุมกระแสไฟฟ้าขนาดเล็กนะครับแบบซอต23นะนิยมใช้กันมากเลยนะตัวนี้นะเวลาอยู่ในวงจรจะต้องดูเบอร์นะครับหรือวัดหาขานะครับถ้าไม่มีเบอร์ก็ต้องเดานะครับส่วนตัวนี้เราเรียกว่า TO 92นะครับก็จะผ่านได้ประมาณมิลลิแอมป์เหมือนกันนะครับก็ประมาณสูงสุดก็ประมาณ1แอมป์นะครับหรือมิลลิแอมป์ส่วนตัวนี้5แอมป์10แอมป์ได้สบายนะครับมีซิงค์ระบายความร้อนนะแบบนี้นะเนี่ยเราก็รู้กันแล้วนะครับตัวทางต่างๆเป็นยังไงนะครับในวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับมี3แบบ3ขาเนี่ยจะต้องไปดูเบอร์นะครับมีทั้งในวงจรอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยจะมีทั้ง NPN และ PNP ตัวถังเนี่ยมันก็จะมีอยู่ด้วยกันนะครับที่ยอดนิยมเลยนะครับก็จะมีเล็กกลางใหญ่นะครับวิธีการเรียงขานะครับอย่าง TO 220เนี่ยนะครับถ้าเราหันหน้าตัดเข้าตัวนะหมายถึงหันหน้าทรานซิสเตอร์เนี่ยเข้าตัวเองนะครับขา1เนี่ยนะครับก็จะอยู่ซ้ายสุดนะครับขา1ก็จะเป็นขา B ขา2ก็จะเป็นขา C ขา3ก็จะเป็นขา E แบบนี้นะเวลาเราจำก็ให้จำแบบ BCE แบบนี้จะจำง่ายนะครับส่วนเรื่องของซอต23เนี่ยนะครับที่มาตรฐานเขาเลยนะครับขา B ก็คือขา1นะครับขา C คือขา3นะครับส่วนขา E เนี่ยคือขา2นะครับก็เวลาผมท่องเนี่ยผมจะชอบท่อง B C E นะครับเวลาผมท่องนะผมชอบแบบนี้นะหลักการของผมนะ B C E แบบนี้นะ B C E ส่วนเรื่องสัญญาณขาไหนไปขาไหนเนี่ยนะครับเราก็ต้องดูเบอร์เขาดูเบอร์ถ้าเรารู้ชนิดเนี่ยเราก็จะรู้ว่ากระแสเนี่ยมันไหลไปจากไหนนะครับบางครั้งในวงจรเนี่ยเราไม่ต้องไปวัดหาก็ได้นะครับให้เราดูเบอร์แล้วก็ไปค้นใน Data Sheet เอาเราจะรู้เลยว่าเป็น NPN หรือ PNP นะครับอย่างตัวบางทีเนี่ยนะครับอย่าง 2F อย่างเงี้ย 1P เนี่ย 2F นี่เป็นถ้าที่ผมจำไม่ผิดนะ 2F นี่คือ PNP นะครับเนี่ยเห็นไหมเราก็จำได้แล้ว 1P เป็นอะไร 1P เป็น NPN แบบนี้นะครับก็ประมาณนั้นนะฮะเวลาเราจำเนี่ยนะครับเวลาเราค้น 2-3 เบอร์เนี่ยนะครับส่วนมากเราก็จะรู้แล้วนะครับพอค้นบ่อยๆก็จะจำได้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ไปจำกันดูนะครับเราลองไปจำกันดูนะเนี่ยอย่างเนี้ยนะครับอย่างถ้าเราตัวเนี้ยเป็น PNP ใช่ไหมนะครับ BCE เนี่ยกระแส E เนี่ยนะครับจะไหลไป C นะครับแล้วก็จะมีการไบอัสอยู่ตรงนี้นะครับประมาณนั้นเนี่ยเราก็จะรู้แล้วนะครับเวลาเขาจัดวงจรเนี่ยอย่างตัวอย่างที่ผ่านมาที่เราพูดถึง PNP
นะครับก็คือการซ่อมDVD external คลิปนั้นละเอียดเลยวิธีการซ่อมวิธีการช็อตวิธีการ IC ช็อตมันก็เลยดึงกระแสจาก PNP นะครับพอดึงกระแสจาก PNP เยอะเนี่ย PNP เนี่ยก็ช็อตแล้วก็ร้อนนะครับตัวเก่าเขาเนี่ยช็อตเลยนะครับตัวเก่านะอันนี้พูดย้อนความนิดนึงพอ IC เขาช็อตนานๆเนี่ยเขาจะดึงกระแสสูงตัวเนี้ยเวลาที่เขาจ่ายกระแสออกไปถ้ามีการดึงกระแสสูงๆเนี่ยนะครับเป็นเวลานานๆเนี่ยเขาจะร้อนเสร็จปั๊บเขาก็จะช็อตขาดนะครับแต่ก่อนที่จะขาดเขาจะช็อตก่อนพอช็อตปั๊บเนี่ยมันก็ทำให้กระแสเนี่ยวิ่งเข้าไปเยอะนะครับมันก็ยิ่งช็อตหนักนะครับมันก็จะทำให้บางตัวนี้ร้อนมากนะครับถ้าเราเปลี่ยนแล้วนะครับมันยังร้อนอยู่แสดงว่าปลายทางเนี่ยนะครับปลายทางเนี่ยมีการดึงกระแสนะประมาณนั้นนะครับก็แสดงว่า IC ช็อตก็จะทำให้ทรานซิสเตอร์เนี่ยร้อนได้เพราะฉะนั้นถ้าเราศึกษาเรื่อง PNP ทรานซิสเตอร์เนี่ยนะครับเราก็จะต้องจำว่านะครับกระแส E นะครับจะไหลไป C นะครับแบบนี้นะครับส่วนแบบนี้ก็เหมือนกันนะครับกระแส E นะครับกระแส E แบบนี้นะครับ E ตรงเนี้ยนะครับจะไหลไป C แบบนี้นะผมก็เขียนแบบนี้นะครับแบบนี้ก็เหมือนกันนะครับแบบ TO92 เนี่ยนะครับเราก็ต้องจำเวลาหันหน้าตัดเข้าตัวเนี่ยขา B จะอยู่ฝั่งขวามือเรานะครับมันจะตรงกันข้ามกับแบบนี้นะเวลาเราจำนะครับหรือไม่บางคนอาจจะคิดว่าหน้าตัดเนี่ยเป็นข้างหลังนะครับถ้าเราพลิกหน้ามนมาหาเราเนี่ยมันก็จะเหมือนกันก็ BCE แบบนี้เหมือนกันแต่เวลาที่ผมจำเนี่ยผมก็จะจำบางทีเวลาจำแล้วมันก็จะจำเลยครับเวลาที่ผมเอาหน้าเรียบหันเข้าตัวเนี่ย B จะอยู่ขวามือนะอะไรแบบเนี้ยแต่ถ้าเราหันหน้ามนเข้าตัวเนี่ยนะครับแบบนี้นะ B ก็จะอยู่ซ้ายมือก็จะเหมือนกับตัวนี้เลยนะครับส่วนเรื่องขาซอส2-3เนี่ยที่เป็นแบบ3ขาเนี่ยที่เป็นเหมือนสามเหลี่ยมเนี่ยนะครับเวลาเราท่องเนี่ยครับคือ B C E แบบนี้นะครับแต่ถ้าใครจะท่องแบบนี้ก็ได้ B E C แบบนี้ก็ได้นะครับมันก็จะไม่เรียงตัวอักษรพอไม่เรียงตัวอักษรเราก็อาจจะจำยากนิดนึงนะครับแต่ถ้าเราจำว่า B C E นะครับเราก็จำไว้ก่อนจำขาไว้ก่อน B C E นะครับแต่พอเรารู้ว่าเป็น NPN หรือ PNP เนี่ยเราก็จะรู้แล้วว่าถ้าเป็น PNP นะครับกระแส E จะไหลไป C แต่ถ้าเป็น NPN เนี่ยกระแส C จะไหลมา E นะครับแบบนี้นะคราวนี้พูดถึงเรื่องการที่จะไบอัสทรานซิสเตอร์ PNP เนี่ยนะครับ PNP นะถ้าเราต่อไฟบวกเข้ามาที่ขา E เนี่ยขา B ในสภาวะแรกเนี่ยไฟบวกจะมีทันทีเลยไฟบวกจะมีทันทีแต่ขา C เนี่ยจะไม่มีไฟนะครับแต่ถ้าเราเอามิเตอร์ไปวัดตอนที่ยังไม่ต่อโหลดเนี่ยเราอาจจะเห็นโวลต์ลอยอันนั้นไม่ถือว่าเป็นการไบอัสหรือไฟผ่านไปแล้วเพราะว่าบางครั้งมันเป็นโวลต์ลอยๆขึ้นมานะครับมันไม่ใช่โวลต์จริงๆนะครับพอเราไปต่อโหลดมันก็ไม่ทำงานถ้าเราจะไบอัสทรานซิสเตอร์ PNP เนี่ยเราจะไบอัสได้2วิธีด้วยกันวิธีการแรกเราจะต้องเอาขา B เนี่ยไปใช้งานพอไปใช้งานปั๊บกระแสขา B จะลดไฟก็จะวิ่งไป C ได้ไฟ E ก็จะวิ่งไป C ได้อันที่2คือทำให้มันลดลงนะครับลดลงการที่จะทำให้ไฟบวกลดได้มีอยู่วิธีเดียวก็คือต้องเอาไฟบวกไปลงกราวนึกภาพตามนะครับไฟบวกเนี่ยอยู่ดีๆมันบวกอยู่มันจะลดลงได้ยังไงการลดลงเนี่ยมันจะต้องปิดแรงจ่ายเลยปิดแรงจ่ายมันก็ไม่ได้มีความหมายถูกไหมเราจะต้องเอาไฟบวกเนี่ยไปลดลงการที่จะทำให้ลดลงได้ก็คือเราจะต้องเอาไฟบวกไปจ้ำลงกราวนะครับแต่การจ้ำลงกราวโดยตรงเนี่ยกระแสก็จะวิ่งพรวดทันทีเลยมันก็จะอาจจะทำให้ทรานซิสเตอร์เนี่ยร้อนเพราะว่าอะไรตรงนี้มันทำหน้าที่เหมือนเป็นสถานะของไดโอดไฟวิ่งเข้ามาเนี่ยมันเป็นไดโอดถ้าไฟขา B เนี่ยลงกราวโดยตรงโดยที่นะครับไม่มีการแบ่งแรงดันหรือไม่มีการชะลอกระแสนะครับมันก็จะทำให้จังชันของทรานซิสเตอร์เนี่ยที่เป็นไดโอดเนี่ยช็อตได้เพราะว่ากระแสผ่านสูงไงนะครับมันสามารถใช้ก็ได้ใช้ที่ขา B ก็ได้หรือจะทำให้ลดลงก็ได้พอลดลงเนี่ยไฟจะวิ่งไป C อัตโนมัติเลยนะครับโอเคก็เดี๋ยวเราไปจัดวงจรกันนะครับเดี๋ยวพาไปจัดวงจรกันเลยดีกว่านะครับจะได้เข้าใจมากขึ้นนะครับ
Fix Bias PNP Transistor นะเพื่อเป็นวาล์วไฟนะครับตัวนี้แจ่มมากเลยนะครับใครพลาดเนี่ยบอกเลยว่าพลาดจริงๆถึงเวลาแล้วที่ตอนนี้ผมจะต้องเอา PNP มาใช้งานนะครับเพราะว่าผมว่ามันมีข้อดีอะไรบางอย่างที่ซ่อนอยู่นะครับข้อดีนั้นคืออะไรนะครับเดี๋ยวไปเจอกันท้ายคลิปเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเรามาพูดถึงการจัดวงจรก่อน BCE นะตรงนี้นะโอเคเดี๋ยวเราจัดวงจรกันเลยเอาแหล่งจ่ายเข้ามารอเลยครับแหล่งจ่ายเข้ามารอเลยนะตอนนี้นะครับตอนนี้ถ้าเราลากสายไฟฟ้าจากแหล่งจ่ายเข้ามาเนี่ยนะครับไฟจะมารอที่ขา E เรียบร้อยนะครับเพราะว่าหลักการของ PNP transistor เนี่ยนะครับกระแส E จะไหลไป C เพราะฉะนั้นเวลาที่เราใช้งานเนี่ยเราจะต้องให้ขา E เนี่ยเป็นขาที่มาจาก DC source หรือแบตเตอรี่นะครับหรือแหล่งไฟฟ้านะครับเราถึงจะใช้เป็นประตูวาล์วไฟได้คราวนี้ในสเต็ปแรกเนี่ยนะครับถ้าเราจ่ายไฟแรงจ่ายเข้ามาเนี่ยตรงนี้นะไฟบวกเข้ามาเนี่ยนะครับไฟขา B จะมีด้วยนะครับเพราะว่าตรงนี้จะเป็นไดโอดที่ต่อผ่านมาขา B ด้วยขา B ก็จะมีไฟอัตโนมัติเลยขา B เนี่ยเอาไปใช้งานก็ได้นะครับหรือขา B จะเอาไปทำให้มันลดลงด้วยวิธีไหนวิธีหนึ่งก็ทำได้เหมือนกันอาจจะเอาไปใช้ออปโต้นะครับในการช่วยไดให้ลงกาวก็ได้กระแสที่ขา C เนี่ยนะครับก็นิยมใช้กับต่อโหลดนะแบบนี้นะอันนี้คือโหลดนะอันนี้คือแบตเตอรี่เดี๋ยวผมเขียนกำกับไว้นิดนึงนะเพื่อนๆจะได้เข้าใจอีกนะครับอันนี้ C นะขา C นะครับPNP นะครับ B C E C เนี่ยนะครับเอามาต่อให้โหลดนะครับเพราะอะไรนะครับกระแส E นะครับจะวิ่งมาจากแบตเตอรี่นะครับในสภาวะแรกเนี่ยกระแส B จะมีอัตโนมัติเลยกระแส B ทำไมถึงมีอัตโนมัติเพราะว่ามันเป็นหลักการของ PNP transistor เขาจะมีจังชันไดโอดที่ต่อระหว่างขา E กับขา B นี้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นไฟจะข้ามมาได้อัตโนมัติเลยแต่กระแสจะข้ามมา C ไม่ได้กระแสจะข้ามมา C ได้ก็ต่อเมื่อเราจะต้องทำให้กระแสขา B เนี่ยลดลงให้ได้นะครับการที่จะทำให้กระแสขา B ลดลงได้เนี่ยมันมีอยู่2ทาง1ก็คือเอาไปใช้งาน2นะครับเอาไปทำให้มันลงกราวซะนะครับประมาณนั้นนะเดี๋ยวผมเอากราวมาตัวนี้นะถ้าเราต่อแบบนี้นะครับทำไบอัสแบบนี้นะครับก็คือเอาไฟลบมาไปไบอัสเนี่ยนะครับกระแสตรงนี้นะครับจะกระชากลงกราวเยอะมากนะครับเพราะอะไรกระแสตรงนี้มันเป็นจังชันของไดโอดอยู่นะครับกระแสตรงนี้จะวิ่งลงกราวมากโอเคมันมาได้ก็จริงมันลดได้ก็จริงแต่นานๆไปทรานซิสเตอร์ตัวนี้ก็จะร้อนแล้วก็ช็อตได้เพราะอะไรกระแสขา B มันไหลลงกราวโดยตรงมันก็จะไหลเยอะมากไหลมีค่า0 โอห์มก็ไหลเป็นอนันต์ไหลเป็นอนันต์ปั๊บไดโอดเนี่ยก็ช็อตได้นะครับเพราะฉะนั้นวงจรจินตนาการเนี่ยนะครับเราใช้เพื่อการเรียนรู้เท่านั้นเวลาเราจะใช้งานจริงๆนะครับจะต้องใช้ตัวต้านทานพูอัพพูดาวขั้นเสมอนะครับนะครับจากเดิมที่ไหลเป็นความต้านทาน0 โอห์มเลยก็ไหลณทันทีเลยมา10แอมป์ก็วิ่ง10แอมป์เลยอะไรประมาณนั้นอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ถ้าเราใช้ตัวต้านทานเนี่ยนะครับกระแสที่จะไหลลงกราวได้หรือกระแส B จะไหลได้นะครับไฟบวกนะกระแส B จะต้องไปลงกราวนะครับเราจะต้องทำให้กระแส B เนี่ยลดลงพอลดลงเนี่ยนะครับกระแส B ก็จะไหลกระแส B จะไหลได้ยังไงก็จะไหลจาก E นี่แหละมา B ก็จะไหลมานี่พอไหลมานี่ปั๊บนะครับจังชันก็จะเปิดออกนะครับกระแส E ก็จะข้ามไป C ได้ในอัตราที่เยอะเลยนะครับเป็นอัตราการทวีคูณเป็นอัตราการขยายเลยนะครับประมาณนั้นทำยังไงกระแส B ถึงจะไหลได้นะครับกระแส B กระแสไฟฟ้าจะไหลได้ก็คือกระแสไฟฟ้าก็จะต้องวิ่งลงกราวถูกไหมกระแสมันก็จะวิ่งมาจากเนี้ย B มากราวเป็นลูปของมันเลยนะครับประมาณนี้นะครับตรงนี้ก็จะไหลมานี่นะครับตรงนี้นะพอกระแส B นะครับไหลตรงนี้นะครับลงกราวไปกระแสตรงนี้ก็จะไหลมาได้นะครับแบบนี้นะกระแสตรงนี้ก็จะไหลไปได้นะครับจบแล้วเนี่ยวิธีการไบอัสทรานซิสเตอร์ PNP ง่ายนิดเดียวนะครับง่ายนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับที่เหลือก็ยากหมดนะครับประมาณนั้นโอเคเดี๋ยวเราไปลองดูนะครับส่วน PNP นะครับ
จัดโหลดได้หลายประเภทไหมก็จัดได้หลายประเภทเหมือนกันจะเอาโหลดมาไว้อยู่เหนือ E ก็ได้ใช้ C ไปลงกราวก็ได้มันก็แล้วแต่เทคนิคการออกแบบวงจรนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับก็จะขึ้นอยู่กับว่าโหลดนั้นเป็นโหลดประเภทไหนถ้าโหลดเป็นประเภทแบตเตอรี่เนี่ยจะใช้เรื่องการกระชากเนี่ยหรือการให้โหลดอยู่เหนือขาที่กระแสไฟฟ้าไหลมาเนี่ยส่วนขาตรงนี้เอาไปลงกราวเนี่ยเวลาเราชาร์จแบตเตอรี่เราไม่ค่อยเห็นแบบวิธีการแบบนี้นะครับส่วนมากก็จะเป็นในเรื่องของมอเตอร์พัดลมเนี่ยนะครับถึงจะอยู่เหนือโหลดถึงจะอยู่เหนือทรานซิสเตอร์นะครับแต่ถ้าเราจัดแบบอยู่ใต้ทรานซิสเตอร์เนี่ยนะครับส่วนมากเลยโหลดตรงเนี้ยจะเป็นแบตเตอรี่ได้นะครับที่ผมพยายามจะทำให้เข้าใจนะครับระหว่างโหลด2ประเภทหมายความว่าโหลดไหนที่ต้องพุชโหลดไหนที่ต้องพูลนะครับโหลดที่ต้องพุชเนี่ยก็ประเภทของแบตเตอรี่ส่วนโหลดแบบพูลเนี่ยนะครับก็หลอดไส้ก็ได้ LED ก็ได้มอเตอร์ก็ได้มันได้หลายแบบแต่วงจรที่เป็นเซอร์กิตอะไรเงี้ยเขาไม่นิยมนะไม่นิยมส่วนมากวงจรที่เป็นเซอร์กิตหรืออะไรเนี่ยเขานิยมเอาไว้ใต้ทรานซิสเตอร์นะครับไม่ว่าจะเป็น NPN หรือ PNP นะฮะอันนี้เราเรียกว่าอยู่ใต้อันนี้อีกแบบหนึ่งเราเรียกว่าอยู่เหนือนะครับก็แล้วแต่เทคนิคการจะเรียกนะครับแบบ push pull นะครับแบบซิงค์แบบซอสนะครับก็แล้วแต่เทคนิคไฟฟ้าว่าใครจะเรียกแบบไหนก็คือผมเป็นระดับพื้นฐานเนาะผมก็จะเรียกวิธีการก็คือโหลดอยู่เหนือกับโหลดอยู่ใต้หรือโหลดอยู่แบบ push หรืออยู่แบบ pull ถ้าโหลดอยู่แบบนี้เราเรียกว่าโหลดแบบ push นะครับถ้าโหลดอยู่ตรงนี้เราเรียกว่าโหลดแบบ pull นะครับแบบ pull เนี่ยถ้าเป็นแบตเตอรี่จะอยู่แบบ pull เนี่ยไม่ได้นะครับก็ไม่เคยเห็นวิธีการชาร์จแบตเตอรี่แบบ pull สักทีนะดึงขั้วลบของแบตเตอรี่ลงกาวไม่ค่อยเห็นนะครับส่วนมากก็จะเป็นการเติมไฟบวกลงไปมากกว่าแบบเติมไฟบวกลงไปแบบนี้นะอันนี้คือแบตเตอรี่ได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครมาดูคลิปเนี่ยอาจจะละไว้ในฐานที่เข้าใจนิดนึงบางครั้งผมอาจจะพูดผิดพูดถูกแต่ผมกำลังจะโยงให้มองภาพว่ามันสามารถจัดได้2แบบแต่ละแบบเนี่ยมันสามารถใช้งานได้แตกต่างกันแบบไหนอะไรยังไงบ้างก็แล้วแต่วิธีการจัดวงจรของเราแล้วแต่โหลดนะครับถ้าโหลดมาเป็นแบตเตอรี่เนี่ยถ้าโหลดเป็นประเภทแบบแบตเตอรี่นะครับส่วนมากจะมีการพุชไฟบวกมาชาร์จนะครับส่วนมากจะไม่มีการดึงขั้วลบลงกราวไม่ค่อยเห็นนะส่วนมากแบตเตอรี่เนี่ยจะเป็นการเติมไฟบวกเข้าไปที่ขั้วบวกเลยจากนั้นไฟบวกก็จะอัดเข้าไปเนี่ยก็จะทำให้มีเกิดแรงดันแต่ส่วนมากเลยแบตเตอรี่เนี่ยเขาจะไม่นิยมนำมาชาร์จอยู่เหนือทรานซิสเตอร์นะถ้าชาร์จอยู่เหนือทรานซิสเตอร์เนี่ยมันจะต้องเป็นการดึงขั้วลบลงกราวไม่ค่อยเห็นแบบนี้นะไม่ค่อยเห็นนะส่วนมากก็จะเห็นแบบหลอดไส้หรืออินดักเตอร์เหนี่ยวนำหรือหลอด LED หรือมอเตอร์อย่างเงี้ยนะครับทำไมกระแส B ถึงลดได้นะครับเพราะอะไรนะครับมันลดก็คือมันไหลนั่นแหละมันไหลไปลงกาวพอกระแส B ไหลเนี่ยไหลตรงนี้ผ่านได้เท่าไหร่ครับสมมุติว่าแรงจ่ายมา14นะครับตรงนี้ก็จะเป็น14โวลต์นะตอนแรกเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็น14โวลต์อยู่อาจจะมีค่าตกคอมนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับก็คำนวณโดยประมาณได้14หารตัวต้านทาน 1,000 โอห์มนะครับก็จะไหลกระแสจะไหลไปได้เท่าไหร่ครับ IB เท่ากับเท่าไหร่อันนี้มีคำนวณนิดนึงนะ IB ไหลเท่ากับ14มิลลิแอมป์14มิลลิแอมป์นะอันนี้ IB ไหลเท่ากับ14มิลลิแอมป์ IB ไหล14มิลลิแอมป์ทรานซิสเตอร์ตัวนี้สเปคเขาเนี่ยค่า HFE หรืออัตราการขยายได้เท่าไหร่เราก็ต้องไปเปิด Data Sheet อย่างตัวเนี้ยกระแสไหลประมาณ14มิลลิแอมป์ตาม Data Sheet เราก็ไปดูนะครับเดี๋ยวทรานซิสเตอร์ผมจะเบอร์วันนี้นะครับเราจะทดลองกันก็คือเบอร์ TAP 125นะครับเป็น PNP นะเราก็ไปดูนะครับTAP 125นะเป็นย่านไฟต่ำนะครับย่านไฟ DC 60โวลต์นะครับกระแสสูงสุดนะครับก็คือ5แอมป์กระแสสูงสุดขึ้นไปอีกนะครับอาจจะได้ถึง8แอมป์กระแส B ไหลได้สูงสุดก็คือ 0.1 แอมป์หรือประมาณ100มิลลิแอมป์เท่านั้นเองนะครับเห็นไหมถ้าเราไม่ต่อตัวต้านทานพูอัพพูดาวขั้นเป็นยังไงครับกระแส B จะไหลได้เยอะมากนะครับมันจะไหลได้เกิน100มิลลิแอมป์เลยมันก็จะเกิดอะไรขึ้นทรานซิสเตอร์ก็จะช็อตนั่นเองนะ
คราวนี้เราจะไปดูยังไงนะครับ กระแสไหล 14 มิลลิแอมป์เนี่ยเราอยากจะรู้ว่ากระแสมันจะออกมาได้เท่าไหร่เราก็ต้องลองไปเปิด Data Sheet ดูนะครับคราวนี้มันก็จะมีตรงนี้ครับ ตรงนี้นะส่วนอื่นเขาไม่ได้บอกไว้นะครับส่วนอื่นเขาไม่ได้บอกไว้ผมก็ยังไม่โฟกัสมันมากวิธีการอ่าน Data Sheet เนี่ยบอกเลยทรานซิสเตอร์เนี่ยการอ่าน Data Sheet เนี่ยซับซ้อนมากนะครับผมเองก็ยังงงอยู่ผมก็ไม่กล้าฟันธง 100% นะแต่ว่าเอาที่จะไปใช้ประโยชน์ได้จริงๆนะเอาแบบนี้เลยนะครับมาเจอตรงนี้เลยนะครับดูค่า VCE เป็นหลักเลยนะครับค่า VCE นะเขาบอกว่าอะไรถ้ากระแส IB ไหลที่12มิลลิแอมป์นะครับ VCE หรือค่าระหว่างโวลต์ระหว่างขาคอลเลกเตอร์กับอิมิเตอร์เนี่ยห่างกันประมาณสัก2โวลต์หรือมีค่าตัวค่อมระหว่าง VCE หรือ VZ เนี่ย2โวลต์นะครับกระแส IB เนี่ยอาจจะไหลได้ประมาณ12มิลลิแอมป์นะครับหรือกระแส IB ไหลถ้ากระแส IB ไหล12มิลลิแอมป์โวลต์ตกค่อมเขาจะอยู่ประมาณสัก2โวลต์นะครับ VCE นะเดี๋ยวเรื่อง VCE เดี๋ยวเราจะพาไปวัดนะในเรื่องของการทดลองงานจริงนะครับกระแส IC เนี่ยจะไหลได้สูงสุด3แอมป์เลยนะครับอย่างตอนนี้เขาบอกว่า12มิลลิแอมป์นะกระแส IB ไหล12มิลลิแอมป์กระแส IC จะไหลได้3แอมป์นะครับกระแสตรงนี้นะจะไหลได้ประมาณนะครับประมาณ3แอมป์นะครับแสดงว่าตรงนี้มันจะต้องไหลได้มากกว่า3แอมป์อาจจะเป็นประมาณ 3.5 เราตีไปนะ 3.5 แอมป์เพราะว่าอะไรตาม Data Sheet เขาบอกว่าถ้าไหล12มิลลิแอมป์จะได้3แอมป์แต่อันเนี้ยถ้าเราใช้ตัวต้านทาน 1,000 โอห์มเนี่ยนะครับมาควบคุมให้ลงกลาวเนี่ยกระแสจะไหลได้14มิลลิแอมป์14มิลลิแอมป์เนี่ยเราก็ติ้งต่างไปว่ามันก็อยู่ประมาณนี้ละกันนะ 3.5 ถ้า IB ไหลได้20มิลลิแอมป์เลยเนี่ยกระแส IC จะออก5แอมป์เลยนะครับก็คือค่าแม็กซิมัมเลยค่าแม็กซิมัมของตัว normal ของกระแสที่จะไหลได้5แอมป์นะครับประมาณนั้นนะวิธีการอ่าน Data Sheet นะครับกระแส IB ไหลได้12มิลลิแอมป์กระแส IC จะไหลได้3แอมป์ค่าตรงนี้สำคัญแทบสำคัญที่สุดนะในเรื่องของการใช้เป็นประตูไฟเราจะต้องทำให้ VCE หรือ VZ เนี่ยต่ำมากๆถ้าเท่ากับ Data Sheet นะครับจะทำให้ทรานซิสเตอร์เนี่ยไม่ร้อนนะครับประมาณนั้นนะแต่ถ้าเราจัดแบบอีกแบบนึงนะครับก็ตามที่ผ่านมานะครับทรานซิสเตอร์เขาจะร้อนไวนะครับผมก็ไม่ได้พูดถึงในส่วนนี้แล้วก็คิดไม่ถึงนะครับก็มีเพื่อนๆ FC คุณลุงท่านหนึ่งนะครับแนะนำมาเมื่อหลายเดือนแล้วล่ะนะครับเรื่องของการใช้ทรานซิสเตอร์เพื่อเป็นประตูวาล์วไฟเนี่ยนะครับก็ควรจะคำนึงถึงนะครับค่า VCE หรือ VZ ด้วยนะครับไม่ควรจะให้มันสูงกว่า Data Sheet เพราะถ้ามันสูงกว่า Data Sheet เนี่ยนะครับมันจะทำให้ทรานซิสเตอร์ร้อนนั่นเองนะครับพอทรานซิสเตอร์ร้อนเนี่ยจะต้องใช้พัดลมนะครับหรือซิงค์ใหญ่นะครับแต่ถ้าเราใช้ให้ถูกหลักเขานะครับใช้ควบคุมกระแสให้ถูกหลักค่า VCE เขานะครับไม่ให้ค่าโวลต์ตกคอมเขาเนี่ยเกิน Data Sheet นะครับจะทำให้ทรานซิสเตอร์ไม่ร้อนไวเราได้แล้วนะครับการคำนวณของเรานะกระแส IB ไหล14มิลลิแอมป์ไหลลงกลาวก็จะทำให้กระแส E เนี่ยไหลมา C ได้นะครับประมาณนั้นเลยนะครับเดี๋ยวเราไปจัดวงจรกันนะครับเราจะได้วัดไฟด้วยนะครับทรานซิสเตอร์ที่เราจะมาใช้ในวันนี้นะครับก็คือเบอร์ TAP 125นะครับเป็น PNP ทรานซิสเตอร์นะครับกระแสสูงสุด5แอมป์นะครับใช้ย่านไฟ60โวลต์สูงสุดเรื่องของ PNP เนี่ยนะครับเนื่องจากว่าอันนี้เป็นทรานซิสเตอร์แบบดาร์ลิงตันนะตรงนี้นะเป็น PNP นะเนี่ยเห็นไหมมันจะมีไดโอดด้วยนะครับเพื่อช่วยในการฟาสต์สวิตช์มากขึ้นถ้าเรานำทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะไปช่วยในการสวิตช์สัญญาณนะครับเขาก็จะสามารถทำได้นะครับแล้วก็จะมีตัวต้านทานอยู่ข้างในทรานซิสเตอร์เนี่ย2ตัวด้วยกันนะครับมี R1 R2 R1 ก็คือ 5K R2 ก็คือ150โอห์มเพื่อช่วยในการเร่งสปีดเวลาที่สวิตช์นะครับประมาณนั้นนะตามที่ Data Sheet เขานะครับแล้วก็จะเป็นดับเบิลนะครับเป็นดับเบิลนะครับเป็นดับเบิลทรานซิสเตอร์ที่อยู่ข้างในตัวเพื่อช่วยในการขยายสัญญาณได้มากขึ้นนะเป็นเขาเรียกว่าดาร์ลิงตันนะทรานซิสเตอร์แบบดาร์ลิงตันเนี่ยจะมีดับเบิลทรานซิสเตอร์อยู่ข้างในนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราวัดเนี่ย
ถ้าเราวัดระหว่างขา B กับขา E เนี่ยบางครั้งขึ้นเนี่ยนะครับอย่าตกใจนะครับเพราะว่ามันคือค่าตัวต้านทานนะครับส่วนมากเวลามันช็อตเนี่ยนะครับมันก็จะช็อตไปนี่แหละนะครับแต่บางทีเวลามันช็อตเนี่ยตัวต้านทานมันก็จะวัดไม่ขึ้นนะครับประมาณนั้นนะครับมันก็จะกลายเป็น0 โอห์มเลยแต่ถ้ามันช็อตนะอันนี้เรามาวัด D เสียก่อนนะครับBCE นะครับ PNP transistor นะครับขั้วลบนะครับขั้วลบจะต้องจับที่ขา B นะแล้วก็ขั้วบวกนะครับไปจับที่ขา C นะครับมีวนตกค่อมนะครับถือว่าปกติแล้วก็ขา E นะครับมีวนตกค่อมปกติสลับกันนิดนึงนะครับไฟบวกจับขา B นะครับบวกจับ B นะครับเวลาเราวัดที่ขา C เนี่ยนะครับจะต้องไม่ขึ้นนะครับจะต้องไม่ขึ้นนะเพราะว่ามันไม่มีตัวต้านทานแต่เวลาที่เราวัดที่ขา E นะครับอาจจะมีขึ้นนะครับเห็นไหมขึ้นเนี่ยไม่เสียนะมันคือค่าตัวต้านทานครับไฟผ่านได้ 1.4 โวลต์นั่นเองนะขา B ความต้านทาน 1,000 โอห์มนะครับตัวต้านทาน 1,000 โอห์มนะตัวนี้นะครับเราต่อไว้ให้ลงกาวก่อนเลยนะครับลงกาวนะอันนี้ขั้วลบนะครับขั้วลบมาทางนี้นะครับอันนี้ขั้วบวกนะเนี่ยขั้วบวกนะครับไฟบวกมานี่นะครับB ลงกาวนะครับจะตรงกับขา B นะแล้วคราวนี้ผมเตรียมสายก่อนนะครับแล้วก็ไฟบวกนะครับมาเข้าขา E นะครับไฟบวกนะครับมารอเลยนะครับที่ขา E นะBCE วางตรงนี้นะครับเนี่ยนะครับขา B C ขากลาง1 2 3นะครับ BCE นะขา B ต่อลงกาวนะครับเพราะอะไรถึงต้องต่อลงกาวนะครับก็เพราะว่าเราจะต้องทำให้กระแสขา B เนี่ยไหลให้ได้ถ้ากระแสขา B ไหลได้นะครับมันก็จะเกิดการขยายสัญญาณที่ขาขา E นะครับไหลมา C ได้นะครับประมาณนั้นส่วนอันนี้ขา E นะครับขา E ก็ไปต่อกับแรงจ่ายเลยนะครับขา E ไปต่อกับแรงจ่ายนะแบบนี้นะแบบนี้นะครับขา E นะต่อกับแรงจ่ายนะครับคราวนี้ขา C นะครับขา C ก็เตรียมไปต่อให้โหลดนะครับขา C ก็ต่อตรงนี้เลยนะครับขา C นะโหลดคืออะไรนะครับขา C ก็คือหลอดไส้นะครับตรงนี้นะก็ต่อขั้วบวกนะครับทรานซิสเตอร์แบบ PNP นะครับกระแสไฟนะครับจะไหลจากขา E นะครับไป C นะครับขา C ก็คือขา2นะครับก็จะวิ่งมานะครับให้กับโหลดนะครับโหลดก็จะเป็นหลอดไฟนะครับแล้วก็จบกระบวนการที่ขั้วลบนะครับประมาณนั้นหลอดไส้นะคราวนี้นะครับถ้าเราเสียบไฟเข้ามาเนี่ยนะครับตรงนี้นะเสียบไฟเข้ามาเนี่ยครับไฟฟ้าเขาก็จะวิ่งเลยนะครับเพราะอะไรนะครับมันครบวงจรนะครับครบวงจรยังไงครับกระแสขา B เนี่ยมันจะไหลลงกาวได้ไหลลงกาวได้14มิลลิแอมป์นะครับกระแสไหลได้14มิลลิแอมป์กระแสไฟขา E เนี่ยก็จะไหลไป C ก็จะไหลผ่านสายไฟนี่นะครับมาเข้าหลอดไฟก็จะไปจบกระบวนการที่ขั้วลบครบวงจรนะครับเดินไฟเข้ามา3 2 1นะครับมาแล้วนะครับหลอดไฟสว่างแล้วนะนี่นะหลอดไฟสว่างแล้วนะโอเคการจะทดลองการเรียนเนี่ยก็ต้องใช้เงินนะครับก็ฝากเพื่อนๆสนับสนุนด้วยนะก็อาจจะแชร์นะครับแล้วก็เวลาตอนที่เราดูเนี่ยครับคลิปมันนานเนาะมันก็อาจจะมีโฆษณาเพื่อนๆก็อย่าได้รำคาญนะครับเพราะว่าวิดีโอของสปอนเซอร์นะครับหรือโฆษณาของสปอนเซอร์เนี่ยเขาก็เป็นผู้สนับสนุนนะครับส่วนหนึ่งนะครับให้กับทางเราด้วยนะครับเพราะว่าการทดลองอะไรต่างๆเนี่ยครับมันใช้ค่าอุปกรณ์นะครับอย่างตัวเนี้ยนะครับก็ตกประมาณตัว5 บาทนะครับเนี่ยถ้าช็อตมาเนี่ยนะครับผมก็เสีย5 บาทไปแล้วนะครับงบประมาณของใครล่ะนะครับก็งบประมาณของผมนี่แหละในส่วนแรกเป็นสิ่งที่ผมลงทุนไปนะครับลงทุนเพื่อความรู้แล้วก็แบ่งปันให้เพื่อนๆนะครับได้รู้ด้วยนะครับประมาณนั้นนะครับก็เนี่ยถ้าช็อตไปก็5 บาทนะผมเปลี่ยนมาใส่ตรงนี้แล้วนะใส่ซิงค์นะอยู่ใต้นี่แหละนะครับก็คือ TIP 125เดินไฟเข้ามา14 โวลต์นะครับในสเต็ปแรกเลยเนี่ยนะครับกระแสก็จะไหลเลยเพราะอะไรนะครับกระแสขา B เนี่ยไหลลงกาวเรียบร้อย
เราจะพิสูจน์ก็คือนะครับเราจะลอย R ตัวนี้ออกสินะครับกระแสจะหยุดไหลไหมนะครับแล้วก็ยก R ตัวนี้ขึ้นนะครับเห็นไหมยก R ตัวนี้ขึ้นเกิดอะไรขึ้นครับกระแสหยุดไหลแล้วนะครับเห็นไหมหลอดไฟก็ไม่สว่างผมเอาตัวนี้มาก่อนนะครับเพื่อนๆจะได้เห็นนะครับเพื่อนๆจะได้เห็นภาพมากขึ้นนะตรงนี้นะไฟตรงนี้มาจากแบตเตอรี่นะครับเส้นสีแดงนะครับมารอที่ขา E นะครับถ้าเรายังไม่ไบอัสนะครับถ้าเรายังไม่ทำให้ไฟขา B เนี่ยลดนะครับหรือทำให้ไฟขา B เนี่ยไหลนะครับไฟจะวิ่งเข้ามา C เนี่ยไม่ได้ไฟกระแสไฟจาก E เนี่ยจะมา C ไม่ได้นะประมาณนั้นนะเนี่ยผมลอยตัว R ที่ขา B ออกเห็นไหมก็คือลอย R ที่ขา B ออกนี่เห็นไหมครับพอลอยออกกระแสไม่ไหลเราไปวัดดูก็ได้นะครับกระแสไฟฟ้าตอนนี้ไหลมาที่ขา E เนี่ยหรือ emitter เนี่ยนะครับ14 โวลต์นะครับแต่ตอนนี้กระแสยังไม่ไหลออกที่ขา C นะครับเนี่ยกระแสที่สายไฟเนี่ยยังไม่ออกที่ขา C เพราะอะไรนะครับกระแสขา B เนี่ยยังไม่ไหลอันนี้ผมวัดขา B นะเนี่ยขา B นะครับเนี่ยเห็นไหม B ยังไม่ไหลนะไหลหรือไม่ไหลเนี่ยบางทีเราวัดโวลต์เราไม่รู้หรอกนะครับเราจะรู้ได้ไงว่ามันไม่ไหลเนี่ยครับกระแสขา B มันก็ไม่มีส่วนไหนไปลงกราวเลยถ้าเราทำให้กระแสไหลเราก็เอาตรงนี้ไปลงกราวนะครับโหลดก็ทำงานเห็นไหมครับก็สว่างนะครับเนี่ยกระแสไหลแล้วนะทรานซิสเตอร์นะครับแบบ PNP นะครับกระแสขา B เนี่ยจะต้องไหลออกนะครับไหลออกการที่ไหลออกได้นะครับ1จะต้องเอาไปใช้นะครับเอาไปใช้ทำให้ไหลให้ได้เอาไปใช้อาจจะไปขับหลอด LED หรือไปขับโหลดที่เป็นอาจจะเป็นตัวสตาร์ทเริ่มแรกทำให้กระแสขา B เนี่ยไหลออกให้ได้การที่จะไหลได้ก็คือ1เอาไปใช้2เอาไปลงกราวนะถ้าเอาไปลงกราวก็คือจะต้องมีตัวต้านทานถามว่าต่อตรงเลยได้ไหมนะครับผมไม่อยากจะลองให้เลยนะครับผมลองเอาอย่างนี้ก็ได้นะครับผมเอาหลอดไฟเนี่ยนะครับหลอดไฟตัวนี้นะเนี่ยอันนี้จริงๆมันต่ออยู่ที่ขา C ถูกไหมโหลดนะอันนี้คือสายไฟโหลดจริงๆมันต่ออยู่ที่ขา C อยู่ถ้าผมเอามาเสียบที่ขา B เกิดอะไรขึ้นมีกระแสไหลออกมานะครับแล้วปริมาณที่มากด้วยเพราะอะไรกระแสขา B เนี่ยมันมีไม่จำกัดนะกระแสขา B ถ้าเราต่อมาเป็น power supply เนี่ยเห็นไหมกระแสขา B ก็ไหลเหมือนไดโอดเลยนะครับตัวนี้นะเห็นไหมอันนี้คือผมเสียบที่ขา B อยู่นะเนี่ยเพื่อนๆดูนะนี่นะขา B นะครับนี่ขา B ตรงนี้นะแล้วตัวนี้ร้อนไหมนะครับมันก็จะเป็นเหมือนไดโอดเลยนะครับถ้าเกิดว่าเราจะใช้ตัวนี้แทนไดโอดได้ไหมใช้แทนไดโอดได้เลยนะครับถ้าไดโอดเสียหรือหาไดโอดไม่ได้เอา PNP ทรานซิสเตอร์เนี่ยมาเป็นไดโอดก็ได้นะครับนี่นะเนี่ยผมเอาต้อยที่ตัว R ตรงนี้นะเนี่ยตัว R ตรงนี้นะเห็นไหมหลอดไฟติดแล้วนะครับเนี่ยหรือมาแตะที่ขา B ตรงนี้เห็นไหมมันก็จะเป็นเหมือนไดโอดเลยเห็นไหมครับทุกผู้ชมเนี่ยเป็นเหมือนไดโอดนะเพราะฉะนั้นสมมุติฐานที่เรากำหนดไว้ตั้งแต่เริ่มคลิปที่ว่ากระแสขา B เนี่ยมันไหลมาได้ไม่จำกัดเลยนะมันไหลได้เยอะคือมันสามารถที่จะไหลได้เยอะมากเพราะว่ามันเป็นไดโอดนึกภาพตามนะครับเนี่ยผมเอาหลอดไฟ2หลอดมานะครับมาต่อที่ขา B ถามว่าทรานซิสเตอร์เสียไหมไม่เสียนะครับดูนะครับว่ามันกินกระแสเท่าไหร่นะครับดูนะกินกระแส3 แอมป์เห็นไหมครับทรานซิสเตอร์ไม่เสียนะครับเพราะว่าถ้าเราใช้ไฟที่ขา B เนี่ยมันก็เหมือนกับเราใช้ไดโอดธรรมดานั่นแหละกระแส B จะไหลได้นะครับในสภาวะปกติเลยที่เราต่อไฟเข้ามาเนี่ยกระแสไฟฟ้า B จะมีอัตโนมัติแล้ว B เนี่ยสามารถนำไปใช้ก็ได้หรือนำไปลงกาวที่มีการแบ่งก็ได้นะครับแต่ถ้ากระแสขา B ไหลมากเกินไปทรานซิสเตอร์อนาคตเสียไหมเสียแน่นอนนะครับเพราะว่าอะไรทรานซิสเตอร์เขาร้อนเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าสเปคของเขาบอกว่าทรานซิสเตอร์กระแสไหลขา B ได้สูงสุดเท่าไหร่กระแสขา B จะไหลได้สูงสุด100 มิลลิแอมป์เท่านั้น
เราไปขยันขยอให้เขาไหลตั้ง3 แอมป์เมื่อกี้ที่ขา B นะครับเขาช็อตหรือยังก็ไม่รู้นะครับ ประมาณนั้นนะอันเนี้ยคือผมพิสูจน์ให้ดูว่ากระแสขา B มันสามารถไหลออกได้แทนไดโอดตัวหนึ่งเลยนะครับมันเป็นเหมือนไดโอดนะครับจังชันมันเป็นไดโอดนะครับเพราะฉะนั้นกระแสขา B เนี่ยจะมีอัตโนมัติตอนที่เราต่อไฟเข้ามานะครับแต่ถ้าเราเอากระแสขา B ไปไหลลงกราวโดยตรงหรือไปไหลให้โหลดหรือไปใช้โดยตรงโดยที่ไม่ได้ขั้นด้วยตัวต้านทานเนี่ยนะครับจังชันไดโอดอาจจะพังได้หรือจังชันไดโอดอาจจะร้อนนะครับหรือทรานซิสเตอร์ตัวนั้นจะช็อตได้นั่นเองนะเพราะฉะนั้นกระแสขา B เขาบอกว่าถ้าจะให้กระแสไหล3 แอมป์เนี่ยกระแสขา B เขาขอแค่ให้ไหล12 มิลลิแอมป์ก็พอนะครับเพราะฉะนั้นเรามาต่อกันนะครับเพราะฉะนั้นจะต้องขั้นด้วยตัวต้านทานนะครับเพื่อควบคุมกระแสให้ได้14 มิลลิแอมป์จะได้กระแสออกมาที่ประมาณ 3.5 แอมป์นะจริงไหมนะครับไปดูนะครับ3 แอมป์นะผมใช้คีบตัวต้านทานลงกราวนะครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับ3.35นะครับสุดหรือยังสุดหรือไม่สุดนะครับเดี๋ยวจะมันเปิดนานไม่ได้ครับเพราะมันไม่ได้ใส่ซิงค์ระบายความร้อนนะจะรู้ว่ามันสุดหรือยังนะครับเราจะต้องเพิ่มโหลดเข้าไปนะครับถ้ามันไม่กินกระแสไปมากกว่านี้แล้วก็แสดงว่าตัวต้านทาน1,000 โอห์มเนี่ยนะครับที่เราเอามาขั้นไว้เนี่ยแสดงว่ากระแสจะไหลสูงสุดได้ประมาณ 3.5 แอมป์เท่านั้นเองถ้าเราเอาตัวต้านทาน 1,000 โอห์มที่แรงดัน14 โวลต์เนี่ยกระแสจะไหลได้14 มิลลิแอมป์14 มิลลิแอมป์เนี่ยกระแส C จะไหลได้ 3.5 แอมป์นะครับจริงหรือเปล่านะครับตอนนี้ผมเพิ่มโหลดเป็น3 หลอดแล้วนะ3 หลอดนี่กินกระแสสูงนะครับจากนั้นผมใส่ตัวต้านทานเข้าไปนะครับเห็นไหมกระแสเขาจะกินแค่ 3.88 แอมป์หรือประมาณ 3.5 แอมป์เท่านั้นเองแต่จริงๆหลอดพวกนี้มันกินได้มากกว่านี้อีกนะครับหลอดพวกนี้นะมันกินได้มากกว่านี้อีกแต่เนื่องจากว่าทรานซิสเตอร์เนี่ยมันถูกไบอัสด้วยตัวต้านทาน 1,000 โอห์มกระแสจะไหลเพียง14 มิลลิแอมป์เท่านั้นเองพอกระแสไหลเพียง14 มิลลิแอมป์เนี่ยกระแส E ที่ไหลไป C ได้จะไหลมาได้ประมาณ 3.5 แอมป์หรือประมาณนี้นะครับค่าโดยประมาณเห็นไหมนะครับถ้าเพิ่มโหลดเข้าไปอีกก็จะไม่กินไปมากกว่านี้แล้วครับแต่ถ้าเราลดตัวต้านทานตรงนี้ลงนะครับเป็น200 โอห์มเนี่ยตรงนี้ก็จะกินเยอะขึ้นนะครับจริงไหมเดี๋ยวไปดูนะครับถ้าเราใช้ตัวต้านทาน200 โอห์มนะถ้าเราไบอัสด้วยตัวต้านทาน200 โอห์มจะกินกระแสเท่าไหร่นะ3.9 แอมป์เห็นไหมกินได้มากขึ้นเห็นไหมครับกินได้มากขึ้นนะโอเคเนี่ย4 แอมป์นะครับ 3.9 นะครับแสดงว่าโหลดเขากินอิ่มตัวแล้วนะครับหรือไม่ก็แรงดันขนาดนี้จะสามารถขับกระแสได้ประมาณนี้หรือเปล่าถ้าเราใช้ตัวต้านทานลดค่าลงเนี่ยนะครับเขาจะไบอัสด้วยกระแสจะผ่านได้สูงมากขึ้นจริงหรือเปล่าผมเพิ่มหลอดไฟเป็น4 หลอดนะเพิ่มเป็น4 หลอดนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆดูนะครับไบอัสด้วยตัวต้านทาน200 โอห์มนะครับกระแสไบอัส200 โอห์มก็14 โวลต์ก็อยู่ประมาณ80 มิลลิแอมป์นะเห็นไหมครับกินมากขึ้นนะเห็นไหม5 แอมป์เห็นไหมครับ5 แอมป์นะโอเคนะครับถ้าเราเอาโหลดมาเค้นนะครับเอาโหลดมาเค้นการไบอัสมาทดสอบประสิทธิภาพการไบอัสนะครับหมายความว่าเราจะคำนวณหาว่าจากสูตรที่เขาให้มาเนี่ยเขาบอกว่าถ้าไบอัสด้วยกระแส IB ให้ไหลได้12 มิลลิแอมป์เนี่ยคุณจะได้กระแส IC เนี่ย3 แอมป์นะ20 มิลลิแอมป์คุณจะได้5 แอมป์นะเมื่อตะกี้นะครับผมเปลี่ยนมาใช้ตัวต้านทาน200 โอห์มนะผมตีไป200นะครับ 200R 14 หาร 200 14 หาร 100นั่นแหละ14 หาร 100ก็ได้เท่ากับเท่าไหร่0.0.0
14นะครับ14หาร100ก็0.14หาร200ก็ได้หาร200ก็คือลดลงครึ่งหนึ่งก็0.07แอมป์หรือประมาณสัก70มิลลิแอมป์เนี่ยครับ70มิลลิแอมป์นะพอเราเปลี่ยนมาเป็น200เนี่ยจะได้กระแสไบอัสสูงถึง70มิลลิแอมป์เลยแสดงว่าทรานซิสเตอร์ตัวนี้มีสิทธิ์ที่จะปล่อยกระแสได้มากกว่านี้อีกนะครับแต่ตอนนี้โหลดตัวนี้เขารวมกันเนี่ยเขากินได้5แอมป์นะครับโหลดตัวนี้นะเนี่ยดูนะครับโหลดตัวนี้เขากินรวมกันได้ 5.2 แอมป์เขากินรวมกัน4หลอดเนี่ยเขากินรวมกันได้ 5.2 แอมป์5.2 นะคราวนี้เราเปลี่ยนตัวต้านทานเป็น1,000 โอห์มบ้างนะครับ1,000 โอห์มเนี่ยตามสูตรมันจะต้องกินได้ประมาณสัก 3.5 แอมป์เท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าจริงไหมถ้าไบอัสด้วย14มิลลิแอมป์จะได้กระแสลดลงเห็นไหม 4.6 อันนี้คือจริงๆเลยนะครับ 4.6 ก็เหมือนจะสอดคล้องอยู่นะครับช็อตเพราะอะไรเราไม่ได้ต่อซิงค์นะช็อตแล้วเสีย5 บาทแล้วนะเก็บตังค์ที่ใครดี ช็อตแล้วเสีย5 บาทแล้วเก็บตังค์ที่ใครดีนะครับช็อตแล้วก็คือเวลาที่เขาช็อตเนี่ยนะครับเขาจะควบคุมการไบอัสไม่ได้ทำไมเขาถึงช็อตที่5แอมป์เขาทนกระแสสูงสุดได้5แอมป์เนี่ยก็จริงนะครับนี่เห็นไหมเขาทนกระแสสูงสุดได้5แอมป์เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเมื่อกี้เรารีดเขาถึง5แอมป์5แอมป์แค่ประมาณสักไม่ถึง1นาทีถ้าตัวนี้เขาระบุมา5แอมป์เนี่ยเราก็ควรจะใช้ไม่เกินสัก3ไม่เกินสัก3แอมป์นะเพราะฉะนั้นผมก็จะลดโหลดลงนะครับลดโหลดลงหลอดนึงนะครับผมลดลงหลอดนึงนะจากนั้นผมก็จะเปลี่ยนทรานซิสเตอร์เนี่ยมาใช้เป็นแบบต่อซิงค์นะครับแล้วก็จะลองเปิดนานๆดูนะครับว่าเขาจะทนได้มากขนาดไหน PNP ทรานซิสเตอร์นะโอเคนะครับ 3.9 แอมป์นะครับเรามาวัดดูนะครับตรงไหนอะไรยังไงมั่งเขาบอกว่าตามสเปคเขาบอกว่านะครับถ้าคุณไบอัสด้วยกระแส IB 12 มิลลิแอมป์เนี่ยนะครับคุณจะได้กระแส IC มา3แอมป์ตอนนี้เราก็ได้มา3แอมป์แล้วนะ3แอมป์4แอมป์เลยนะครับเพราะว่าเราไบอัสด้วย14มิลลิแอมป์นะครับแล้วคุณจะได้ค่าอะไรค่า VCE เท่ากับ2โวลต์ VCE คืออะไรค่าตกค่อมระหว่างขาคอลเลกเตอร์กับขาอิมิเตอร์เนี่ยนะครับเราก็วัดดูนะครับจะได้2โวลต์จริงไหมนะครับวัดค่อมระหว่างขา C ขา E นะเนี่ยได้ 1.3 เห็นไหม 1.3 น้อยกว่าเขาที่ระบุไว้ก็แสดงว่าทรานซิสเตอร์ตัวนี้จะไม่ร้อนไวแล้วเพราะว่าอะไรเราทำตรงสูตรเขาไม่ร้อนครับไม่ร้อนเลยร้อนก็นิดเดียวเองคืออุ่นๆคือไม่ร้อนนะครับเพราะว่าค่า VCE เขาต่ำนะครับเห็นไหมครับ VCE เขาเนี่ยนะครับเนี่ย 1.3 โวลต์เองค่าระหว่าง VCE หรือ VEC เนี่ยนะครับเนี่ยต่ำมากนะครับเนี่ยนะครับเนี่ยต่ำมากลองดูสิถ้าทรานซิสเตอร์เนี่ยเขาจะทนได้นานไหม3แอมป์นะโอเคผมปิดนะ3 2 1นะครับเพื่อนๆเห็นภาพมากขึ้นแล้วนะทรานซิสเตอร์ไม่ร้อนครับไม่ร้อนเลยนะครับเพราะว่าค่า VCE เขาต่ำมากนะครับ PNP ทรานซิสเตอร์นะผมว่าน่าจะเอาไปเป็นประตูวาล์วไฟได้นะครับก็ EP นี้นะเรื่อง PNP ทรานซิสเตอร์นะครับเพื่อนๆก็ได้รู้แล้วนะว่าการที่จะไบอัสมันเนี่ยนะครับเราจะต้องทำให้กระแสขา B เนี่ยไหลการที่กระแสขา B จะไหลได้ก็คือต้องไหลออกนะครับไหลออกหรือไหลไปไฟลบนั่นแหละไหลไปโดยตรงมันก็จะเหมือนกับไดโอดก็จะทำให้ทรานซิสเตอร์ร้อนแต่ถ้าไหลไปโดยใช้ตัวต้านทานพูอัพพูดาวเนี่ยหรือตัวต้านทานขั้นเนี่ยกระแสก็จะจำกัดได้พอจำกัดปั๊บก็จะเข้าข่ายเงื่อนไขของทรานซิสเตอร์นะครับให้ดูค่า VCE เป็นหลักนะครับเขาจะบอกไว้เลยนะครับถ้าไบอัสให้กระแสไหลที่ IB ไหลตัวนี้คือ IB ไหลนะ IB ไหล12มิลลิแอมป์กระแส IC จะไหล3แอมป์ IC ไหล5แอมป์คุณจะต้องไบอัสด้วย20มิลลิแอมป์ก็คลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ